ปรากฏการณ์ทางจิตวิทยาที่ซับซ้อนและชวนให้ตั้งคำถามมากที่สุดของมนุษย์อาจไม่ใช่เรื่องของความรักหรือความเกลียดชังแต่เป็นเรื่องของการอยู่รอดภายใต้ความหวาดกลัวขั้นสูงสุดลองจินตนาการถึงเหยื่อที่ถูกกักขังทรมานและคุกคามชีวิตเป็นเวลานานปีแต่เมื่อผู้กระทำความผิดเสียชีวิตลงหรือถูกจับกุมเหยื่อกลับร้องไห้คร่ำครวญและบางรายยังคงเก็บรูปถ่ายของผู้ถูกกระทำไว้ในกระเป๋าสตางค์อย่างหวงแหนนี่คือแก่นแท้ของสต็อกโฮล์มซินโดรมปฏิกิริยาตอบสนองทางจิตใจที่ทำให้เหยื่อพัฒนาความรู้สึกเชิงบวกและความเห็นอกเห็นใจต่อผู้จับกุมในคลิปนี้อับดุลไททูบจะพาทุกคนไปค้นหาความจริงเบื้องหลังปฏิกิริยาทางจิตวิทยาที่พลิกผันความกลัวให้เป็นความภักดีกันครับคำว่าสต็อกโฮล์มซินโดรมมีจุดเริ่มต้นจากเหตุการณ์จริงที่ระทึกขวัญนั่นคือการปล้นธนาคารที่จัตุรัสนอร์มันสตรอยในกรุงสต็อกโฮล์มประเทศสวีเดนเมื่อวันที่ 23 สิงหาคม ปี 1973 เหตุการณ์เริ่มต้นขึ้นเมื่อยานเอริกอูสันนักโทษที่หลบหนีระหว่างพักโทษได้บุกเข้าไปในธนาคารพร้อมกับอาวุธปืนและตะโกนประโยคสุดสะพรึงเป็นภาษาอังกฤษว่า The party has just begun หรือปาร์ตี้เพิ่งจะเริ่มขึ้นเขายิงปืนขึ้นเพดานและจับพนักงานธนาคาร4คนเป็นตัวประกันขังไว้ในห้องนิรภัยที่คับแคบนานถึง6วันโดยมีข้อเรียกร้องสำคัญคือเงินสดและการปล่อยตัวเพื่อนนักโทษของเขาตลอดเวลาที่ถูกจับเป็นตัวประกันความสัมพันธ์ที่ผิดเพี้ยนได้ก่อตัวขึ้นเมื่อคนร้ายไม่ได้ทำร้ายร่างกายรุนแรงแต่กลับแสดงความเมตตาเล็กน้อยเช่นการมอบเสื้อโค้ทคลุมไหล่ให้กับคริสตินเอ็นมาร์กเมื่อเธอหนาวหรือยอมให้ตัวประกันเดินออกมาสูดอากาศหน้าห้องนิรภัยโดยมีเชือกมัดอยู่ในสถานการณ์ที่ชีวิตแขวนอยู่บนเส้นได้การได้รับการไว้ชีวิตหรือแสดงความเมตตาเพียงเศษเสี้ยวก็เพียงพอที่จะทำให้ตัวประกันรู้สึกว่าผู้ร้ายเป็นเสมือนพระเจ้าผู้กุมชะตาชีวิตของพวกเขาจุดเปลี่ยนสำคัญที่โลกต้องจดจำคือการที่ตัวประกันหันไปแสดงความเป็นปฏิปักษ์ต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจและผู้มีอำนาจอย่างชัดเจนโดยเฉพาะคริสตินเอ็นมาร์กที่ได้โทรศัพท์ไปต่อว่าอุลลอฟพาล์มนายกรัฐมนตรีสวีเดนโดยระบุว่าเธอและตัวประกันคนอื่นๆกลัวตำรวจมากกว่าผู้จับกุมเสียอีกเธอเชื่อว่าการปฏิบัติการของตำรวจกำลังทำให้ชีวิตของพวกเขาตกอยู่ในอันตรายเมื่อเหตุการณ์ยุติลงด้วยการใช้แก๊สน้ำตาตัวประกันปฏิเสธที่จะออกมาก่อนโดยตะโกนปกป้องคนร้ายเพราะกลัวตำรวจจะยิงพวกเขาหลังจากได้รับการช่วยเหลือพวกเขายังคงไปเยี่ยมผู้จับกุมในคุกปฏิเสธการให้การในศาลแต่บางคนถึงกับระดมทุนเพื่อช่วยค่าใช้จ่ายทางกฎหมายให้แก่คนร้ายปรากฏการณ์นี้เองที่ดึงดูดความสนใจของนิลส์เบเยรอตนักอาชญาวิทยาและจิตแพทย์ชาวสวีเดนซึ่งเป็นผู้ที่บัญญัติคำว่าสต็อกโฮล์มซินโดรมขึ้นเพื่ออธิบายอาการที่เขามองว่าเป็นการถูกล้างสมองทั้งที่เขาไม่เคยได้พูดคุยกับตัวประกันโดยตรงเลยแม้แต่ครั้งเดียวแม้สื่อจะให้ความสนใจอย่างมากแต่สต็อกโฮล์มซินโดรมกลับเป็นภาวะที่ถูกโต้แย้งในวงการแพทย์และไม่ได้รับการบรรจุอย่างเป็นทางการในคู่มือการวินิจฉัยความผิดปกติทางจิตหรือ DSM เนื่องจากขาดงานวิจัยรองรับที่เพียงพอข้อมูลจากรายงานของ FBI ที่ศึกษาเหตุการณ์จับตัวประกันกว่า 1,200 ครั้งยืนยันว่าอาการที่เข้าข่ายสต็อกโฮล์มซินโดรมนั้นเกิดขึ้นน้อยมากโดยพบหลักฐานในตัวประกันเพียงประมาณ 5% เท่านั้นแก่นแท้ของอาการนี้คือสัญชาตญาณการเอาชีวิตรอดนักจิตวิทยาเชื่อว่าเมื่อผู้จับกุมขู่จะเอาชีวิตแต่เลือกที่จะไว้ชีวิตความโล่งใจจากการรอดตายจะถูกเปลี่ยนเป็นความรู้สึกขอบคุณซึ่งในมุมมองของนักจิตวิทยาวิวัฒนาการนี่อาจจะเป็นลักษณะการปรับตัวของบรรพบุรุษที่เรียกว่า capture bonding หรือการผูกพันกับผู้จับกุมโดยเฉพาะในสังคมนักล่าสัตว์เก็บของป่ายุคโบราณการสร้างความผูกพันกับผู้ที่จับตัวไปอาจเป็นหนทางเดียวที่จะเพิ่มโอกาสในการรอดชีวิตและส่งต่อพันธุกรรมดังนั้นการผูกพันกับผู้กระทำความผิดจึงเป็นกลยุทธ์ที่สมเหตุสมผลในเชิงวิวัฒนาการในบริบทความรุนแรงในครอบครัวสต็อกโฮล์มซินโดรมมักเกิดร่วมกับภาวะป่วยทางจิตหลังเผชิญเหตุการณ์สะเทือนขวัญหรือ PTSD ซึ่งเป็นการเกิดร่วมกันที่ซับซ้อนมีกรณีศึกษาของผู้หญิงวัย39 ปีที่ถูกอดีตสามีทำร้ายสาหัสพบว่าเมื่ออาการ PTSD ของเธอเริ่มดีขึ้นจากการรักษาความรู้สึกผูกพันและความเห็นอกเห็นใจต่อผู้ทำร้ายกลับเพิ่มสูงขึ้นอย่างขัดแย้งกัน
แสดงให้เห็นว่าการบรรเทาความเจ็บปวดทางใจอาจเปิดช่องว่างให้ความผูกพันรูปแบบนี้ก่อตัวขึ้นหรือสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อสายสัมพันธ์ที่เกิดจากความเจ็บปวดหรือการยึดติดทางอารมณ์กับผู้ทำร้ายซึ่งเกิดจากวงจรความรุนแรงที่สลับกับการแสดงความเมตตาเล็กน้อยเมื่อผู้ทำร้ายทำดีด้วยสมองของเหยื่อจะถูกกระตุ้นด้วยสารโดปามีนคล้ายกับการเล่นการพนันทำให้เกิดความสับสนทางความคิดหรือที่เรียกว่าความไม่ลงรอยกันทางปัญญาส่งผลให้เหยื่อเสพติดความสัมพันธ์ที่เป็นพิษและเชื่อฝังใจว่าตนเองต้องพึ่งพาผู้ทำร้ายเพื่อความอยู่รอดจนไม่กล้าขอความช่วยเหลือจากภายนอกคำศัพท์นี้ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักว่าเต็มไปด้วยอคติและการเกลียดชังผู้หญิงคริสตินเอ็นมาร์กยืนยันเสมอว่าสิ่งที่เธอทำคือกลยุทธ์ที่มีเหตุผลเพื่อรักษาชีวิตนักวิชาการรุ่นหลังอย่างดร.อัลลัดเวตชี้ให้เห็นว่าการใช้คำว่าสต็อกโฮล์มซินโดรมและแนวคิดเรื่องความผูกพันจากความบอบช้ำอาจเป็นเครื่องมือในการเบี่ยงเบนความสนใจจากความล้มเหลวของสถาบันหรือเจ้าหน้าที่รัฐและหันไปตำหนิเหยื่อแทนโดยทำให้เสียงวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของเจ้าหน้าที่เปลี่ยนเป็นความเชื่อว่าทั้งหมดนั้นเป็นเพราะอาการทางจิตของเหยื่อที่สับสนขณะที่สื่อบันเทิงและภาพยนตร์มักนำเสนออาการนี้ในรูปแบบของความรักที่สวยงามตั้งแต่ The Phantom of the Opera ไปจนถึง Beauty and the Beast หรือแม้แต่ในภาพยนตร์อย่าง V for Vendetta ที่เหยื่อมองว่าตนเองเป็นส่วนหนึ่งของภารกิจฮีโร่การนำเสนอเช่นนี้สร้างผลกระทบที่อันตรายเพราะมันบิดเบือนความบอบช้ำให้กลายเป็นเรื่องโรแมนติกส่งเสริมค่านิยมที่ว่าความรักสามารถเปลี่ยนแปลงคนก้าวร้าวได้ซึ่งอาจทำให้เหยื่อในชีวิตจริงทนอยู่ในวงจรการทารุณกรรมเพราะหวังว่าปีศาจจะกลับใจปัจจุบันคำนิยามนี้ถูกขยายขอบเขตไปสู่ความสัมพันธ์ที่มีความเหลื่อมล้ำทางอำนาจในชีวิตประจำวันเช่นในวงการกีฬาที่โค้ชใช้วิธีฝึกที่ทารุณแต่นักกีฬากลับมองว่าเป็นความหวังดีหรือในที่ทำงานที่เรียกว่า Corporate Stockholm Syndrome ซึ่งพนักงานแสดงความภักดีอย่างยิ่งยวดต่อนายจ้างที่เอารัดเอาเปรียบโดยพยายามหาเหตุผลเข้าข้างบริษัทและมองว่าการถูกปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรมหรือการเสียสละประโยชน์ส่วนตนเป็นเรื่องปกติที่ต้องยอมรับเพื่อความสำเร็จขององค์กรลิมาซินโดรมหรือ LS คือสิ่งที่ตรงกันข้ามกับสต็อกโฮล์มซินโดรมซึ่งเกิดขึ้นเมื่อผู้ก่อเหตุพัฒนาความเห็นอกเห็นใจและความกังวลในสวัสดิภาพของตัวประกันเสียเองชื่อนี้มีที่มาจากวิกฤตการณ์ยึดสถานทูตญี่ปุ่นในกรุงลิมาประเทศเปรูเมื่อปี 1996 โดยกลุ่มกบฏทูปักอามารู Revolutionary Movement ได้ปล่อยตัวประกันระดับสูงจำนวนมากออกมาหลังจากยึดครองพื้นที่ได้ไม่นานเนื่องจากเกิดความสงสารและเห็นอกเห็นใจซึ่งนักวิเคราะห์มองว่านี่คือกลไกทางจิตวิทยาเมื่อผู้ร้ายมองเห็นความเป็นมนุษย์ในตัวเหยื่อซึ่งขัดต่อเป้าหมายในการก่อการร้ายของผู้กระทำแต่กลับเป็นประโยชน์อย่างยิ่งในเชิงยุทธศาสตร์การเจรจาต่อรองเพื่อรักษาชีวิตตัวประกันปรากฏการณ์สต็อกโฮล์มซินโดรมคือหลักฐานยืนยันถึงความสามารถอันน่าทึ่งของจิตใจมนุษย์ในการปรับตัวเพื่อความอยู่รอดในสถานการณ์ที่โหดร้ายที่สุดความผูกพันที่เกิดขึ้นไม่ใช่ความล้มเหลวทางอารมณ์แต่เป็นทักษะการเอาชีวิตรอดที่ถูกสร้างขึ้นภายใต้ความกลัวการรักษาด้วยจิตบำบัดหรือ CBT จะช่วยให้ผู้รอดชีวิตตระหนักได้ว่าความผูกพันนั้นเป็นเพียงกลไกป้องกันตัวในอดีตแยกแยะมันออกจากความรักที่แท้จริงและสิ่งสำคัญที่สุดในการเยียวยาคือสังคมต้องมอบความเข้าใจและความเห็นอกเห็นใจมากกว่าการด่วนตัดสินใจโดยปราศจากความรู้เพื่อช่วยให้เหยื่อนั้นสามารถก้าวออกจากความรู้สึกผิดและเรียกคืนศักดิ์ศรีของตนเองกลับมาได้อีกครั้งผลิตภัณฑ์นี้มีส่วนผสมของ CBD และน้ำมัน MCT ซึ่งทำงานร่วมกันเพื่อช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อยเรื้อรังครับ CBD Daily Oil สามารถใช้ได้ทั้งในเวลากลางวันเพื่อช่วยเพิ่มสมาธิในการทำงานและในเวลากลางคืนเพื่อช่วยให้ผ่อนคลายก่อนนอน 1-2 ชั่วโมงครับจากเสียงผู้ใช้ที่ต้องนั่งทำงานเป็นเวลานานพบว่าเมื่อใช้ผลิตภัณฑ์อย่างต่อเนื่องอาการปวดหลังนั้นลดลงอย่างเห็นได้ชัดครับคิดว่า CBD มีประโยชน์ในด้านอื่นๆอีกอย่างไรลองคอมเมนต์มาคุยกันได้ครับ